วันสายๆปลายทุ่งหน้าแสงแดดอ่อนส่องลงมากระทบหยอดยาสีเขียวขจีที่ไว้เอนตามแร่งล่มควายหลายตัวกำลังก่มกินยาย่างสบายอารมณ์เสียงกระดิ่งข้อควายดังกรุ้งกริ้งเป็นจังหวะคล้อไปกับเสียงลมพัดกลิ่นฟางอ่อนๆลอยมาแตะจมูกให้รู้สึกผ่อนคลายบรรยากาศบานทุ่งเรียบง่ายแต่มีเสน่ห์แบบที่ใครหลายคนบ่เคยสัมผัสวิเชียนหนุ่มใหญ่เลี้ยงควายผู้ใส่ชีวิตอยู่กับผืนดินและท้องหน้ายังคงทำงานของเขาอย่างขยันขันแข็งภายใต้เหงื่อที่ไหลซึมแต่แฝงไปด้วยความภูมิใจในชีวิตเรียบง่ายของตัวเองเขาก้มหน้าถากหญ้ารอบต้นข้าวโพดที่กำลังเติบโตอย่างงดงามแสงแดดสะท้อนผิวคล้ำดำของเขาให้ดูแข็งแรงยิ่งขึ้นก่อนจะพึมพำกับตัวเองเบาๆมื้อนี้อากาศคือดีแท้วะเป็นตาเฮ็ดเวียกได้หลายเดี๋ยวค่อยขึ้นไปเล็ดแนวกินอีแม่คงจะเฮ็ดแนวกินบ่ทันแล้วดอกมั่งชีวิตของวิเชียนมีเพียงเขากับแม่บ้านใหม่หลังเล็กที่ตั้งอยู่ปลายหน้าแม้จะบ่ได้หรูหราแต่ก็เต็มไปด้วยความอบอุ่นและความผูกพันที่เรียบง่ายอีกฝากหนึ่งของหมู่บ้านพักราชการเล็กๆที่ดูเงียบเหงาในวันหยุดสุดสัปดาห์มาตินหนุ่มจากกรุงเทพที่เพิ่งย้ายมาใช้ชีวิตในที่ที่ต่างจากเมืองหลวงอย่างสิ้นเชิงกำลังยืนพิงหน้าต่างมองออกไปยังวิวทุ่งหน้าสุดสายตาวันนี้ไม่รู้จะกินข้าวกับอะไรอยากกินกับข้าวของอีสานมาอยู่อีสานทั้งทีอยากกินแกงหน่อไม้กับข้าวเหนียวร้อนๆจะทำกินเองก็ไม่เป็นจะไปซื้อก็ไม่มีใครทำขายต้องอาศัยตีสนิทกับคนในหมู่บ้านดีกว่าเป็นเหตุผลที่เข้าท่าดีแย่เขาหัวเราะเบาๆกับความคิดของตัวเองก่อนจะลงมือทำงานบ้านเล็กๆน้อยๆเพื่อขาเวลาแต่ยิ่งทำเสร็จเร็วเท่าใดความหิวก็ยิ่งชัดเจนมากขึ้นเท่านั้นแถวในหมู่บ้านชนบทแบบนี้คงหนีไม่พ้นก๋วยเตี๋ยวแล้วสินะแถวละแวกนี้ไม่รู้จักกับใครเลยว่ะวันนี้ต้องเดินสำรวจภายในหมู่บ้านแล้วล่ะเผื่อได้ตีสนิทกับคนในหมู่บ้านได้สักคนก็ยังดีไม่น่าหนักมาตินก็ออกเดินไปตามถนนลูกรังผ่านบ้านใหม่เก่าๆที่มีคนในหมู่บ้านนั่งเล่นไต่ทุนบ้านบางคนก็มองเขาโดยสายตาอยากรู้จักบางคนก็ยิ้มทักทายตามประสาคนต่างถิ่นที่เพิ่งเข้ามาใหม่เขาเดินออกไปจนถึงทุ่งหน้าเฮ้ยบรรยากาศแถวนี้ดีจังเลยฮะมีควายด้วยอย่างนี้ต้องเซลฟี่เสียงชัตเตอร์ดังขึ้นเบาๆพร้อมรอยยิ้มสดใสของคนเมืองที่กำลังหลงเสน่ห์ชนบทโดยบรู้ตัวสายตาของเขาเหลือบไปเห็นแปลงข้าวโพดเขียวชอุ่มและชายร่างสูงกำลังทำงานอยู่บ่ไกลเขาจึงเดินเข้าไปอย่างบ่หลังเล่พี่ครับข้าวโพดขายไหมครับก็ขายอยู่แต่ว่ามันบ่ทันได้แก่ปานใดน้องจะเอาจักฟักล่ะอายจะได้ฮักให้บ่เสียงทุ่มแบบคนอีสานแท้ๆเฮ็ดให้มาตินรู้สึกแปลกใหม่แต่ก็อบอุ่นอย่างบอกบ่ถูกเอาสัก 3-4 ฝักก็ได้ครับขายยังไงครับปกติเอาไปขายในเมืองฝักละ10 บาทแต่ว่ามาสื่อถึงสวนลดให้พิเศษเลยเหลือฝักละ7 บาทน้องเอาบ่ล่ะเอาครับเอาถูกมากเลยงั้นผมเอา5 ฝักนะงั้นผมให้40 บาทเลยที่เหลือติ๊บเสียงหัวเราะเบาๆได้เดี๋ยวอายหักให้เด้อถาแป๊บนึงน้องมาแต่ไสล่ะฮึคือผิวขาวแท้น้อผมเพิ่งมาย้ายมาทำงานที่อบต.ในหมู่บ้านนี้แหละครับมาทำงานที่นี่ได้อาทิตย์กว่าๆแล้วครับว่าแต่พี่ชื่ออะไรครับจะได้รู้จักกันไว้ข้าวโพดหลังจากยืนข้าวโพดให้มือหยาบๆกรานของวิเชียนแตะมือของมาตินเพียงเสี้ยววินาทีแต่ก็กลับเหตุให้ทั้งสองชะงักไปเล็กน้อยโดยบ่รู้ตัวอ้ายซื้อวิชัยถ้าจะเอิ้นสันๆก็เอิ้นว่าอ้ายใช่ก็พอแล้วน้องล่ะซื้ออีหยังล่ะผมชื่อมาตินครับอ้ายชัยช่วงเวลาสั้นๆบนขั้นหน้าแต่กลับเต็มไปด้วยความรู้สึกบางอย่างที่ทั้งสองเองก็บ่แน่ใจคือกันเหมือนลมเบาๆที่พัดผ่านแต่ทิ้งความรู้สึกไว้ในใจของทั้งคู่ไกลจะเที่ยงแล้วผมจะกลับไปต้มข้าวโพดกินก่อนแล้วบ้านอ้ายชัยอยู่ทั้งใดล่ะครับเพื่อผมมาซื้ออีกมื้อนี้บ่เจอจะได้ไปหาที่บ้านได้นั่นเด้บ้านอ้ายเลี้ยวไปทางนั้นก็เห็นแล้วเด้เห็นบ่วิเชียนชี้นิ้วไปทางบ้านใหม่เก่าๆอ๋อเห็นแล้วครับงั้นผมไปก่อนนะไอ้ชัยมาตินหันหลังเดินกลับแต่ก่อนจะก้าวพ้นขั้นหน้าเขาหันกลับมามองอีกครั้งรอยยิ้มบางๆถูกส่งกลับไปให้คนที่ยืนอยู่กลางแดดวิเชียนยืนมองตามร่างของมาตินที่ค่อยๆไกลออกไป
ใจของเขาแปลกไปจากทุกมือที่เคยชินกับงานหนักกลับหยุดนิ่งชั่วครู่ลมพัดผ่านถุงหน้าอีกครั้งแต่ครั้งนี้มันเหมือนพัดเอาบางอย่างเข้ามาในชีวิตของชายหนุ่มเลี้ยงควายบางอย่างที่อาจเปลี่ยนมือธรรมดาให้บ่ธรรมดาอีกต่อไป ยืนมองฟ้าอยู่กลางทุ่งนา มีแค่ควายกับลมพัดมาเบาๆ ชีวิตฉันมันก็แค่คนบ้านเฮาตื่นเช้าเลี้ยงควายเงาอยู่ทุกวัน แสงแดดช่วงเที่ยงสาดลงบนอาคารอบตเล็กๆกลางหมู่บ้านเสียงคนพูดคุยในโรงอาหารดังคลอไปกับเสียงกระทะพัดเข่าที่กระทบไฟแห้งกลิ่นหอมของข้าวผัดลอยฟุ้งไปทั่วบริเวณวิชัยยืนอยู่มุมหนึ่งมือกำถุงข้าวโพดแน่นกว่าปกติเล็กน้อยเขาเหลือบมองเข้าไปในตัวอาคารเป็นระยะเหมือนกำลังรอใครบางคนทั้งที่ตัวเองก็พยายามทำเหมือนแค่มาธุระเฉยๆในใจกลับบ่เฉยเลยสักนิดสิได้พอบ่น้อเขาพึมพำเบาๆบ่น่านหนักมาตินกระเดินลงมาจากอาคารเสื้อเชิ้ตขาวสะอาดตากับท่าทางเร่งรีบเล็กหน่อยเพราะความหิวแต่พ่อเงยหน้าขึ้นสายตาทั้งสองกระสบกันอีกครั้งอ้าวพี่ชัยมาทำอะไรที่นี่ครับอ้ายบ่เห็นมาตินไปซื้อข้าวโพดอยู่สวนคือเก่าอ้ายคิดว่ามาตินคงบ่มีเวลามาซื้ออ้ายก็เลยเอามาให้กินฟรีๆบ่คิดเงินดอกวิชัยยิ้มแต่ลบสายตาคำว่าฟรีๆมันดูธรรมดาแต่แววตาที่ลบกลับเหมือนกำลังซ่อนอะไรบางอย่างไว้มาตินยิ้มออกมาโดยบ่รู้ตัวหัวใจเต้นแรงขึ้นนิดนึงแบบบ่มีเหตุผลโหเกรงใจจังเลยครับยังไงก็ขอบคุณนะครับงั้นเอาอย่างนี้พี่ชัยกินข้าวกับผมนะวันนี้ผมเลี้ยงเองว่าแต่กินข้าวเที่ยงหรือยังครับบ่ท่านได้กินดอกจะดีอยู่ตีอ้ายเกรงใจถึงปากจะบอกเกรงใจแต่เท้ากลับขยับเข้าใกล้อีกฝ่ายโดยบ่รู้ตัวจะมาเกรงใจอะไรไหนๆก็รู้จักกันแล้วไปกินข้าวที่โรงอาหารด้วยกันเอ้าจังสั่นก็ได้อ้ายบ่เกรงใจเด้อเสียงหัวเราะเบาแต่กลับทำให้บรรยากาศรอบตัวอุ่นขึ้นอย่างแปลกประหลาดทั้งสองเดินเคียงกันไปที่โต๊ะไม้ย่างในโรงอาหารคนในหมู่บ้านบางคนแอบมองด้วยความสนใจคนหนึ่งหนุ่มกรุงขาวสะอาดอีกคนหนุ่มทุงตัวสูงเข้มต่างกันสุดขั้วแต่กลับดูเข้ากันอย่างบ่น่าเชื่องั้นดีเลยกินข้าวผัดด้วยกันนะแม่ค้าข้าวผัดทะเลพิเศษ2 จานมาตินหันมามองวิชัยอีกครั้งสายตาไล่มองตั้งแต่ใบหน้าไปจนถึงลำตัวที่ดูผอมลงเล็กน้อยพี่ชัยผอมลงนะกินเยอะๆหน่อยจะได้อ้วนๆอ้ายอ้วนได้แค่นี้ละ บ่มักตีผอมๆวิชัยส่งสายตาหวานคำถามธรรมดาแต่แฝงอะไรบางอย่างที่ทำให้มาตินชะงักก็ชอบนะครับคำตอบสั้นๆแต่เสียงเบาลงอย่างเห็นได้ชัดใบหน้าขาวเริ่มขึ้นสีระเรื่อหุ่นดีแต่ผอมมากก็ไม่ดีเหมือนขาดสารอาหารยังไงไม่รู้ ผมกลัวไม่แข็งแรงลมพัดก็จะปลิวแล้ว วิชัยมองอีกฝ่ายนิ่งไปเสี้ยววินาทีก่อนจะยิ้มมุมปากเล็กๆอ้ายแข็งแรงอยู่แล้วล่ะบ่ต้องห่วงจะล่องบ่ล่านำเสียงเรียบๆแต่สายตากลับบ่เรียบตามลองยังไงล่ะครับอุ้มมาตินรับรองว่าปลิวเว่นเลยล่ะ มาตินหัวเราะตามแต่ในใจกลับเต้นแรงกว่าที่คิดถ้าอุ้มจริงจะเป็นยังไงนะคงจะตลกน่าดูเนาะความคิดแวบขึ้นมาก่อนจะรีบสายหน้าไล่มันออกทั้งสองหัวเราะด้วยกันกินข้าวไปด้วยคุยกันไปด้วยเสียงช้อนกระทบจานดังเป็นจังหวะแต่ระหว่างนั้นกลับมีช่วงเงียบสั้นๆที่เต็มไปด้วยความรู้สึกบางอย่างพี่ชัยปกติพี่ไม่ค่อยเข้ามาในอบต.ใช่ไหมครับก็บ่ค่อยดอกเว้นแต่มีธุระหรืออยากมาคำตอบช่วงท้ายเบาลงเล็กน้อยแต่ชัดพ่อให้คนฟังรู้สึกได้มาตินยิ้มบางๆก่อนจะก้มกินข้าวต่องั้นถ้าอย่างนั้นหลังจากนี้มาบ่อยๆก็ได้นะครับ
ผมอยู่ที่นี่ทุกวันอ้ายสิลองเบิง อ้ายบ่ค่อยมีเวลาดอก มื้อนี้อ้ายว่างก็เลยลองเข้ามาเบิงคำตอบสั้นๆ แต่สายตากลับมองอีกฝ่ายน่านกว่าปกติ ลมอ่อนๆพัดเข้ามาในโรงอาหารพาเอากลินข้าวผัดจางๆ ผสมกับความรู้สึกบางอย่างที่เริ่มก่อตัวขึ้นชัดขึ้นเรื่อยๆ จากแค่คนหูจักกำลังจะกลายเป็นคนที่อยากเจอหน้าโดยบ่ต้องหาเหตุผล และบางที่ข้าวโพดฟักนั่นอาจบ่แม่นสิ่งเดียวที่ถูกตั้งใจเอามาฝาก ล่มบายพัดเอื่อยผ่านหน้าต่างอบต.เสียงพัดลมหมุนขืดขาดเป็นจังหวะคือจังจะกล่อมให้คนง่วง แต่สำหรับมาตินหัวใจกลับบ่ยอมสงบ1 อาทิตย์ผ่านไปแล้วคือจังขี่ตัว มาตินนั่งเฮ็ดงานอยู่ในอบต.แต่ว่าใจคิดฮอดวิชัย พี่วิชัยกำลังทำอะไรอยู่นะ มาตินคิดไปก็ยิ้มไปโดยบ่ฮู้ตัว คืนนี้จะไปหา มันจะน่าเกลียดไหมวะ มาตินพึมพำค่อยๆบ่ให้คนรอบข้างได้ยิน ปากบอกว่าน่าเกลียดไหม แต่ใจมันตอบไปแล้ว ตั้งแต่ยังบ่ทันได้ถาม เขานั่งจ้องเอกสารอยู่ตรงหน้า แต่ตัวหนังสือกลับเบลอไปหมดเพอภาพในหัวมีแต่คนตัวสูงใหญ่ ผิวเข้ม ยืนยิ้มอยู่กลางแดดหมู่ร่วมงานที่นั่งอยู่ข้างๆเหลือบมองแล้วแซวเบาๆยิ้มคนเดียวคือจังคนมีความหักแท้น้อผู้บ่าวกุ๋งมาตินสะดุ้งเล็กน้อย ก่อนจะรีบก้มหน้าเฮ็ดงาน ไม่มีหรอกครับพี่คิดงานเฉยๆเสียงหัวเราะแหงๆแต่ยิ่งปฏิเสธแก้มก็แห้งแดงทั้งฟังปลายหน้าแดดยามบ่ายส่องลงบนแปลงข้าวโพดที่กำลังโตเต็มที่วิชัยกำลังยืนพิงจอบมองออกไปไกลคือจังคนบ่มีสมาธิกับการเฮ็ดงานเฮ็ดจังใดน้อถึงสิได้พ่อหน้ามาตินอีกน้อเขาเตะก่อนดินเล่นค่อยๆก่อนจะหัวเราะกับเจ้าของวิชัยคิดไปยิ้มไปนำคือจังผีบ้านี่คิดไปกับปวดหัวไปนำวิชัยสะบัดหัวค่อยๆกูคือสิฮักเขาไปแล้วล่ะคนอีหยังปากกระแดงผิวกะขาวถึกใจอ้ายหลายจะจีบติดบ่น้ออ้ายคือจังหมาเฮาเครื่องบินบ่น้อกะสร้างมันเถอะฮักเขาข้างเดียวก็บ่เป็นหยังดอกเนาะได้ซำนี้อ้ายก็ดีใจแล้วคำเว้าคือจังจะตัดใจแต่แววตามันบ่ยอมตัดตามเลยสักนิดเพื่อนบ้านยางผ่านมาหยุดมองแล้วก็แซวยืนยิ้มคนเดียวคือคนถูกผีเขาเด้ออ้ายใช่เสียงหัวเราะดังวิชัยหัวเราะกลบบ่ผีเขาแต่คนเข้าใจอยู่เสียงหัวเราะฮือคำตอบเล่นๆแต่ดันจริงทุกคำเย็นย่ำมาตินดืนอยู่หน้ากระจกในบ้านพักมองเจ้าของอยู่โดนกว่าปกติมือหยิบเสือขึ้นมาเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอีกไปดีไหมวะหรือไม่ไปดีเขาล่องยางออกไปที่ประตูแล้วก็หยุดยางกลับเข้ามาแล้วก็ถอนหายใจแค่ไปหาเฉยๆไม่ได้เป็นอะไรสักหน่อยคำว่าเฉยๆที่พูดออกมากลับเฮ็ดให้หัวใจเต้นแห้งขึ้นกว่าเก่าฟังวิชัยเองนั่งอยู่หน้าบ้านเบิ่งถนนลูกลั่งที่ทอดยาวเข้าหมู่บ้านคือจังกำลังถาไผสักคนทั้งที่บ่ได้นัดเขาสิเขามาหาอ้ายบ่น้อเสียงวิชัยบนเบาๆจนแทบกลืนไปกับลมเย็นแม่ของเขามองจากในครัวแล้วยิ้มมุมปากถ้าผู้ใดอยู่บ่ลูกยืนเบิ่งทางคือหมาถ้าเจ้าของแท้วิชัยเกาหัวขืนๆก่อนจะตอบบ่มีไผดอกแม่นั่งเล่นซื่อๆดอกแต่สายตายังคงมองไปทางเก่าเสียงฝีเท้าค่อยๆดังขึ้นบนถนนลูกลั่งเงาคนค่อยๆปรากฏขึ้นในแสงเย็นวิชัยหลีตาเบิงหัวใจเต้นแห้งขึ้นโดยบ่ต้องเดามาตินยืนอยู่บ่ไกลวิชัยยกมือขึ้นเกาหัวเขินๆผมผ่านมาแถวนี้พอดีเลยแวะมาหาไม่รบกวนใช่ไหมครับคำว่าผ่านมาทั้งที่ตั้งใจย่างมาตั้งไกลวิชัยยิ้มกว้างขึ้นยังหามบ่อยู่บ่รบกวนดอกดีใจด้วยซ้ำคำว่าดีใจเบาๆแต่ชัดกว่าคำใดทั้งหมดลมเย็นพัดผ่านอีกเทื่อแต่เทื่อนี่บ่แม่นแค่พัดผ่านแต่มันพัดเอาความคิดฮอดของทั้งสองคนมาพอกันตรงนี้พอดีมาตินยิ้มบางๆพี่ชัยผมคิดถึงข้าวโพดของพี่แล้วล่ะวิชัยหัวเราะหือ คิดฮอดข้าวโพดของอ้ายหรือคิดฮอดคนปลูกน้อมาตินลบตาเล็กน้อยก็แล้วแต่พี่ชัยจะคิดเลยครับมาตินยิ้มบางๆแล้วลบสายตาอ้ายก็คิดฮอดคือกันคำตอบสั้นๆแต่เฮ็ดให้บรรยากาศเงียบลงยังมีความหมายจากความคิดฮอดเงียบๆของคนสองคนมือนี่มันเริ่มมีปลายทางและบางเที่ยความบังเอิญในมือนั้นอาจบ่แม่นเรื่องบังเอิญอีกต่อไปแล้วทั้งสองอย่างไปนั่งคุยกันอยู่กระท่อมท้ายสวนหลังบ้านของอ้ายชัยบรรยากาศมืดสลัวเป็นใจดีคักเป็นตาอ้ายชัยหลวยหลายดีคักแท้
ตื่นมองฟ้าอยู่กลางทุ่งนา มีแค่ควายกับลมพัดมาเบาๆชีวิตฉันมันก็แค่คนบ้านเฮาตื่นเช้าเลี้ยงควายเงาอยู่ทุกวันจนวันหนึ่งนายเดินเข้ามาเสื้อเชิ้ต ลมเย็นกับไฟในใจที่เริ่มแห้งขึ้นแสงเย็นปลายวันค่อยๆโรยตัวลงบนลานหน้าบ้านเสียงจิ้งหรีดเริ่มดังแทรกกับความเงียบลมพัดเบาๆแต่กลับทำให้บรรยากาศรอบตัวร้อนขึ้นอย่างประหลาดทั้งสองนั่งใกล้กันกว่าทุกครั้งที่ผ่านมาใกล้จนได้ยินเสียงลมหายใจของกันและกันหัวใจเต้นแห้งแต่บ่มีไผอยากถอยพี่ชัยคือผมอยากคุยอยากเจอพี่เวลาบ่มีผมก็อยากเจอ บอกไม่ถูกไม่รู้จะคุยยังไงมาตินเฮ็ดหน้าอายๆคำพูดติดๆขัดๆแต่ความรู้สึกชัดเจนเกินจะซ่อน จะจีบอ้ายติเว้าแบบนี้ บ่เป็นหยังดอกอ้ายบ่ถืออ้ายก็อยากสิเว้ากับมาตินคือกันคิดฮอดคือกันคำว่าคิดฮอดที่หลุดออกมาเฮ็ดให้ลมหายใจของอีกคนสะดุดไปชั่วครู่วิชัยมองหน้ามาตินต่างคนต่างมองหน้ากันด้วยความลึกซึ้งมาตินอ้ายขออย่างหนึงได้บ่วิชัยสงสัยตาอ่อนๆพี่ชัยจะขออะไรครับถ้าไม่ยากก็ให้ได้มาตินหัวใจเต้นแห้งอ้ายขอหอมแก้มมาตินได้บ่คำขอที่ฟังดูธรรมดาแต่กลับเฮ็ดให้บรรยากาศรอบตัวเงียบลงทันทีเอาจริงดิเสียงถามและสั่นนิดๆคือหูคำตอบอยู่แล้วแต่ยังอยากให้ยืนยันอ้ายแพ้ความขาวเห็นละมันเขี้ยว คำว่ามันเขี้ยวเฮ็ดให้แก้มของมาตินยิ่งร้อนขึ้นบ่ฮู้ว่าเพราะเขินหรือเพราะล่อวิชัยค่อยๆยืนหน้าเข้าไปใกล้จนลมหายใจอุ่นๆแตะผิวแก้มทั้งสองค่อยๆลับตาริมฝีปากหนาๆของวิชัยทาบลงบนแก้มขาวๆหนุ่มๆของมาตินอย่างช้าๆจังหวะนั้นคือเวลาหยุดนิ่งสัมผัสอุ่นๆกับหนวดแข็งๆที่เฉียดผิวเฮ็ดให้มาตินสะดุ้งเบาๆร่างกายคือโดนกระแสไฟฟ้าอ่อนๆแลนผ่านมือที่เคยเกร็งกลับอ่อนแห้งลงโดยบ่ฮู้โตรอยยิ้มบางๆปรากฏขึ้นทั้งที่ยังเขินแก้มแดงหูแดงแต่บ่คิดจะหลบอ้ายเฮ็ดให้หนักใจบ่ล่ะวิชัยถามมาตินเบาๆเสียงนั่นต่ำลงกว่าปกติเหมือนแอบมีอะไรซ่อนอยู่ไม่ครับ ผมรู้สึกแปลกดีแล้วก็ผมชอบด้วย คำว่าชอบเบาๆแต่เหมือนเปิดประตูอะไรบางอย่างอ้ายเฮ็ดจังสี่มักบ่ถ้าบ่มักก็บอกอ้ายได้เด้อไม่เป็นไรครับถ้าเป็นพี่ชัยทำประโยคนี้บ่ได้แค่อนุญาตแต่มันคือเชื่อเชิญลมเย็นพัดมาอีกละลอกแต่ข้าวนี่บ่มีไผหูสึกเย็นจังสั้นอ้ายขอจูบได้บ่ล่ะคำถามตรงๆแต่สายตากลับอ่อนลุ่งยังหน้าประหลาดหอมก็หอมแล้วจะจูบอีกถ้าจูบนะจะต้องเป็นแฟนกันเท่านั้นนะครับพี่ชัยจะเป็นแฟนผมเหรอประโยคคือตั้งเงื่อนไขแต่ในแววตาคือล่อคำตอบอยู่แล้วอยากให้เป็นบ่ล่ะอ้ายว่าจะขอจีบตั้งแต่มือที่อ้ายเอาข้าวโพดไปให้อยู่อบต.แล้วแต่ว่าอ้ายบ่กล้าบอกคนหลายโพดอ้ายลองดูก็ได้ครับถ้าจูบไม่ผ่านไม่ขอเป็นแฟนนะล่อยิ้มหวานแต่แฝงความท้าทายเล็กหน่อยลองเบิ่งตัวว่าอ้ายสิจูบเก่งบ่คำเว้าคือเล่นแต่การขยับเข้าใกล้บ่เล่นเลยวิชัยค่อยๆน่วมตัวเข้าไปใกล้ระยะห่างระหว่างทั้งสองหายไปซ่าๆริมฝีปากแตะกันค่อยๆแล้วถอนออกก่อนจะกลับมาแตะอีกครั้งจังหวะซ่าๆซ้ำๆคือตั้งใจให้รู้สึกมากกว่าแค่สัมผัสลมหายใจอุ่นๆปะทะกันหัวใจเต้นแห้งจนแทบได้ยินความเขินเริ่มกลายเป็นความกล้าเริ่มกลายเป็นความต้องการบรรยากาศรอบตัวเงียบสนิทมิดซิลีเหลือแค่เสียงลมหายใจกับหัวใจที่บ่ยอมสงบร่างกายของทั้งสองเริ่มตอบสนองโดยบ่ต้องสั่งความรู้สึกบางอย่างไหลผ่านชัดเจนขึ้นทุกวินาทีและในวินาทีนั้นเองทั้งสองก็หูตรงกันโดยบ่ต้องเว้าว่าคืนนี้มันอาจบ่แม่นแค่คืนธรรมดาอีกต่อไป มาติน
อ้ายรู้สึกว่าอ้ายสิบ่ไหวแล้วเฮาพ่อก่อนเด้อตกลงเฮาสิเป็นแฟนกันได้บ่ล่ะวิชัยยิ้มบาง มาร์ตินก็ไม่ได้ไง จูบเก่งซะขนาดนี้ผมยอมแพ้เลย มาร์ตินแอบมองเห็นบางสิ่งบางอย่างที่มันชัดเจนถึงกับตกใจโหพี่ชัยเก็บไม่มิดเลยนะครับ ๆวิชัยก็บ่แพ้อ้ายดอกเบิ่งแหนะ มันสีหน้าอายอยู่เด้วิชัยเว้าพร้อมกับดึงมาร์ตินเข้ามากอดด้วยความหมั่นเคี้ยวทั้งชอบทั้งรัก ดึกแล้วผมต้องกลับบ้านพักแล้วครับ หรือพี่ชัยจะไปนอนกับผมที่บ้านพัก มาร์ตินเว้าคือจังสิหยอกล้อเล่น วิชัย ตอนนี้มันก็ดึกแล้ว ถ้าอ้ายไปนอนนำอ้ายย่านมาร์ตินบ่ได้นอน เว้าแล้วอ้ายขอหอมแก้มอีกจักเทียดดู ทั้งคู่หยอกล้อกันคิกคักบ่โดนวิชัยก็ไปส่งมาร์ตินกลับบ้านพัก ก่อนจะจากกัน วิชัยกระซิบกับมาร์ตินค่อยๆมื้ออื่นอ้ายขอมานอนนำได้บ่เน้อ ๆก็แล้วแต่พี่ชัยเลยครับ มาร์ตินเว้าพร้อมกับยิ้มอาย ดีเลย จังสันอ้ายคอยปล่อยความคิดฮอดให้มาร์ตินขึ้นนั่นทีเดียวเลยเนาะวิชัยเว้าแววตามีเลสไนไปนอนรับฝันดีเด้อที่ฮักของอ้ายชัยมาร์ตินบ่เว้าแต่ว่าพยักหน้าค่อยๆทั้งเขินทั้งอายเดินเข้าบ้านพัก ยืนมองฟ้าอยู่กลางทุ่งนา มีแค่ควายกับลมพัดมาเบาๆ ชีวิตฉันมันก็แค่คนบ้านเฮาตื่นเช้าเลี้ยงควาย ๆเสาร์วันศุกร์มีใส่ออกไปเฮ็ดงานคือเก่าเป็นประจำซุมือปกติ แต่ว่ามื้อนี้เขาคิดฮอดมาร์ตินตลอดทุกลมหายใจเขาออก คิดไปก็ยิ้มไปนำ คิดฮอดหลายคนอีหยังน่ารักคักแท้อ้ายมักแล้วละมีใส่คิดไปก็ยิ้มไปนำ ส่วนมาร์ตินก็เฮ็ดงานตามปกติ มื้อนี้เป็นวันศุกร์มื้ออื่นเป็นวันหยุดสุดสัปดาห์ เวลาว่างเขาก็คิดฮอดวิไสคือกัน แต่ว่าเขาเฮ็ดงานต้องเว้ากับพนักงานนำกันก็เฮ็ดให้หายคิดถึงไปได้แน่ ตกย่ามมื้อแลงมาร์ตินนั่งท่าวิไสอยู่หน้าบ้านพักอบตตามเวลานัดท่าบ่ดนวิไสก็ย่างมาหาท่าอ้ายดนบ่ไม่นานครับ ผมรอพี่กินข้าวอยู่ วันนี้ผมทำกับข้าวเองด้วยนะไปกินข้าวกัน กินข้าวเสร็จค่อยอาบน้ำไปอ้ายหิวข้าวแห้งหิวทั้งข้าวหิวทั้งคน พูดแบบนี้ผมกลัวนะครับเนี่ย บ่ต้องย่านอ้ายดอกอ้ายบ่มีหยังให้ย่าน หลังจากที่ทั้งคู่เดินเข้าไปภายในบ้าน บนโต๊ะมีอาหารวางอยู่แล้ว ทั้งสองมานั่งกินข้าวนำกัน มื้อนี้อ้ายคิดฮอดมาร์ตินแห้งบ่เป็นอันทำงานเลย คืนนี้อ้ายขอนอนกอดฮอดมื้ออื่นเช้าแน่เด้อวิชัยกินข้าวไปคุยไปนำ แล้วแต่พี่เลยครับ ไหนๆก็เป็นแฟนกันแล้วนี่ พรุ่งนี้ผมหยุด เราไปเที่ยวไหนกันดีครับ มื้ออื่นติอายย่านโตบ่มีแห้งย่างพุ่นล่ะ อ้าวทำไมพี่วิชัยพูดแบบนั้นล่ะ ก็บ่ฮู้แล้ว ให้คำตอบบ่ได้ตอนนี้ มื้ออื่นเช้าอาจจะให้คำตอบได้ พูดอะไรก็ไม่รู้ ฟังไม่รู้เรื่องไม่เข้าใจ เสียงมาร์ตินบ่นพึมพำรีบกินเลย กินเสร็จจะได้ไปอาบน้ำตัวเหม็น ครับ คุณแฟนของอ้ายวิชัย หลังจากที่ทั้งสองกินข้าวแล้งกับอาบน้ำเสร็จแล้ว ก็มานอนคุยกันถึงเตียง เฮาเป็นแฟนกันแล้วแม่นบ่มื้อนี้อ้ายขอเข้าเฮียนหอกับมาร์ตินได้บ่น้อมาร์ตินยิ้มบางๆหน้าตาแดงหน้าหูก็แดงมือไม่เริ่มสั่นเว้าบ่ค่อยออก ก็ครับ มาร์ตินเว้าพร้อมกับลบตาวิไสหน้าตาเขินอาย อีหยังน้อก็ครับนี่ไผสิไปเกรงใจนำเน้อจังสั่งอ้ายบ่เกรงใจละเด้อวิชัยค่อยๆหอมแก้มมาร์ตินค่อยๆเริ่มจากหอมกลายเป็นจูบแก้มค่อยๆเลื่อนมาจูบปากต่างคนต่างจูบกันด้วยความคิดถึงกันและกันทุกอย่างเป็นไปตามอารมณ์ของทั้งสองจนถึงการขับเคลื่อนร่างกายบางส่วนที่เกิดการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพพร้อมที่จะใช้งานเมื่อมาร์ตินเตรียมพร้อมทุกอย่างแล้วการเดินหน้าปฏิบัติการของวิชัยหนุ่มใหญ่ประจำหมู่บ้านโคกอีเหลิงก็ดำเนินการทันทีเขาบ่รอซ่า
แต่ว่าเขาก็ค่อยๆบรรจงทีละนิดทีละนิดเพราะเขาหูดีว่าร่างกายที่ใหญ่โตมโหฬารของเขาจะเฮ็ดให้มาร์ตินเกิดความเจ็บปวดได้ผ่านไปบ่กี่วินาทีเป็นไปตามที่คาดไว้มาร์ตินเกิดอาการเจ็บปวดรวดร้าวในตอนแรกแต่ด้วยความช่ำชองของวิชัยก็เฮ็ดให้มาร์ตินลดความเจ็บปวดลงมาได้แน่จักหน่อยเสียงกระทบดังเป็นระยะเวลาบ่นานความสุขก็บังเกิดทั้งสองต่างคนต่างตักตวงความสุขของกันและกันที่ต่างฝ่ายต่างมอบให้ด้วยความรักความหลงไหลทั้งจิตใจและสรีระหลายต่อหลายเที่ยที่วิชัยได้ปลดปล่อยจนถึงย่ามมื้อเช้าไก่ขันโกชาวบ้านกำลังลุกหุงข้าวเหนียวเสียงช่ามกะละมังกระทบกันบ่งบอกสัญญาณถึงย่ามมื้อเช้าของหมู่บ้านตามชนบทมิไซและมาตินฮอกก็ได้เศร้าเมื่อยแห้งฮอกสิได้พักผ่อนต่างคนต่างนอนหลับ ยืนมองฟ้าอยู่กลางทุ่งนา มีแค่ควายกับลมพัดมาเบาๆ ชีวิตฉันมันก็แค่คนบ้านเฮาตื่นเช้าเลี้ยงควายเงาอยู่ทุกวัน จนวันหนึ่งนายเดินเข้ามา เสื้อเชิ้ตขาวดูดีเหมือนในฝัน คนจากกรุงมาทำงานอบตอนนั้นเวลาผ่านไปจากเวลาเศร้าจนตะเว้นสองแสงแห้งทั้งสองคนก็ยังนอนบ่ทันได้ตื่นเลยสักพักมาตินลืมตาขึ้นพร้อมกับความเจ็บปวดแปบๆโอ้ยเจ็บวะแสบอีกไอ้สากกระบือตื่นมาตินปลุกวิชัยให้ตื่นวิชัยค่อยๆลืมตาว่าจังไดตื่นแล้วบ่เป็นหยังเหรอวิชัยง่วงเงียเพิ่งตื่นนอนคือผมเจ็บอะไอพี่สากระบือมาตินให้ฉายาวิชัยด้วยความโกรธวิชัยยิ้มเจือนหน้าแห้งๆด้วยว่าเจ้าของผิดที่เฮ็ดให้มาตินเจ็บหลายบ่น้องตินไม่ต้องมาปากหวานเลยรับผิดชอบผมเลยไปซื้อยาแก้อักเสบให้ด้วยนะผมเดินไม่ไหวแล้วเนี่ย ไปหาหมอบ่เดี๋ยวไอ้สิพาไปจะบ้าเหรอไอพี่สากจะบอกหมอว่าไงมาตินทำหน้าบึ้งคิ้วขมวดบ่ฮู้แล้ว เดี๋ยวไอ้ไปซื้อยาอักเสบให้เด้อบ่โดนทั้งสองอาบน้ำแต่งโตเสร็จแล้วมานั่งกินข้าวเช้านำกันอ้ายขอโทษเด้อที่เฮ็ดแห้งไปกักหน่อยสายตาของวิชัยเศร้าลงแน่จักหน่อยเฮ็ดให้มาตินโกรธบ่ลงอีกอย่างถึงแม้จะเจ็บแต่ก็มีแห้งกับมีความสุขกายสุขใจผมไม่โกรธพี่ชัยหรอกที่หลังก็เบาๆหน่อยพี่ก็จัดเต็มเกิน ครับที่ฮักของอ้าย มื้อนี้จะให้อ้ายพาไปเที่ยวไสดีครับผมอยากไปเที่ยวน้ำตกแถวนี้มีไหมครับมาตินกระตือรือร้นอยากจะไปเที่ยวร่ามั่นมีแต่ว่ามันอยู่ไกลเด้จะไปไว้บ่ล่ะยังเจ็บอยู่บ่แม่นบ่วิชัยถามด้วยความเป็นห่วงก็เจ็บอยู่นะครับแต่ไม่มากมันจะอักเสบบ่ล่ะอ้ายเป็นห่วงไปมื้ออื่นก็ได้เดี๋ยวอ้ายพาไปเที่ยวน้ำตกตาดโตนเลยทีเดียวงามคักตรงนี้บ่ค่อยงานเท่าใดอ๋องั้นก็ได้ครับวันนี้ผมคงไปไม่ไหวจริงๆนั่นแหละไอ้พี่สากระบือเอ้ยก็ว่าวันหยุดทั้งทีจะได้ไปเที่ยวน้ำตกอดได้เที่ยวเลยวันนี้งั้นวันนี้ผมอยากกินแกงหน่อไม้กับข้าวเหนียวไอ้พี่สากระบือทำให้ผมกินเลยโทษฐานทำผมเจ็บตัวเวลาผ่านไปจนถึงบ่ายโมงกว่าวิชัยสิแกงหน่อไม้แล้วกลิ่นแกงหน่อไม้หอมตลบอบอวนกลิ่นหอมของผักอีตูบวกกับกลิ่นผักขาปนกันเป็นกลิ่นเฉพาะของแกงหน่อไม้ของแท้ภาคอีสานบ้านเฮาแซ่บอีหลีเด้อสิบอกให้ภายในบ้านพักข้าราชการอบต.เสียงเบากับเสียงหัวเราะดังแหงแน่คอยแน่ปะปนกันไปมันเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆที่พ่อจะหยอกกันได้โอ้โหกลิ่นแบบนี้แหละที่ผมตามหามานานกับข้าวเหนียวร้อนๆวันนี้ผมจะกินให้อิ่มไปเลย
มาตินยิ้มกว้างด้วยความพึงพอใจ ส่วนวิชัยนั่นนั่งมองแล้วก็ยิ้มด้วยความภูมิใจในหลายๆอย่างในโตวของมาติน วิชัยกินอิ่มแล้วก็อย่าลืมให้รางวัลคนเฮ็ดให้กินน้ำแน่เด้อรางวัลสิให้เป็นอีหยังดีเนาะวิชัยเว้าไปยิ้มไป แต่สายตาเจ้าชู้หวานจนหมดสิขึ้นตาไม่ต้องเลย สายตาแบบนี้ผมดูออกนะว่าคิดอะไรอยู่ ดูสิเมื่อเช้าเกิดอะไรขึ้น ผมคนมีพ่อมีแน่นะสิให้ไปขอบ่ล่ะสิได้แต่งขันหมากไปสู่ขอมาตินจะเอาคาดองแพงหลายเด้ออ้ายบ่มีแต่งเด้บ่มีเงินให้หลายอ้ายมีแต่อย่างอื่นให้หลายได้อยู่หลายกว่าคนอื่นแน่นอน เสียงหัวเราะเบาๆเข้าเรื่องตลอดเลยนะไอพี่สาก แสบอีหลี แกงหน่อไม้ผมชอบอาหารอีสานมาก อาหารอีสานอร่อย คุณก็อร่อย กินหน่อไม้กับหน่อใหญ่คือกันเด้แกงได้หลายหน่อเดียวกินจนอิ่มพุ่นล่ะ ทั้งสองกินข้าวน้ำกันเว้าไปกับหัวเราะไปนำทั้งสองมีความสุขคือจังข้าวใหม่ปลามันหักบ่มีมือสิ้นสุดปลายทุ่งของเฮาสองคน หลายเดือนผ่านไปไว้คือสายลมพัดผ่านทงหน้า วิชัยก็ยังไปมาระหว่างบ้านกับบ้านพักอบตของมาติน คือคนมีทางใจผูกกันไว้แล้วบ่ต้องนัดหมายก็ยังพ้อกันได้ยามเช้ามาตินไปเฮ็ดงานยามแล้งวิชัยก็มาหับมานั่งเว้ากันกินข้าวน้ำกัน บางมื้อก็ไปทงหน้าบางมื้อก็นอนเบิ่งดาวอยู่หน้าบ้านชีวิตบ่ได้หรูหราแต่มันอิ่มใจแบบที่คนทั้งสองบ่เคยหูจักมาก่อนเสียงหัวเราะเสียงแซวเสียงเรียกไอ้ชัยไอ้ซากระเบือกับคำว่ามาตินที่เอิ้นกันจนติดปากมันกลายเป็นเสียงประจำของกันและกันไปแล้วยามแล้งของมือหนึ่งแสงแดดสีทองสาดลงปลายหน้าลมพัดเอื่อยๆพัดหญ้าให้เอนตามกันเป็นคลื่นสวยงามทั้งสองนั่งเคียงกันอยู่ขั้นหน้าไหลชนไหลแบบบ่ต้องตั้งใจเป็นจังไดอยู่กับอ้ายมาโดนแล้วมีความสุขดีบ่วิชัยสอบถามมาตินที่นั่งอยู่ข้างๆกันคำถามธรรมดาแต่แฝงความย่านลึกๆย่านว่าสิ่งที่มีสิหายไปบ่หูโตมาตินหันมายิ้มตาหยีก่อนสิเอนหัวพิงไหลคนข้างๆมีความสุขดีครับผมรักไอ้พี่สากมากสากกระเบือแท่งนี้เป็นของผมคนเดียวนะครับผมจะใช้ตำส้มตำกินทุกวันเลยเสียงหัวเราะดังคำเว้าทะเลแต่คนฟังก็ยิ้มออกแบบห้ามบ่ได้ห้วยคือเว้าจังซี่จะเอาไปตำพริกบ่ได้เด้มันบ่แม่นแนว อยากกินเดี๋ยวอายสิเฮ็ดให้กินเด้อเฮ็ดให้กินคนเดียวพอแล้วบ่เฮ็ดให้ไผกินดอกวิชัยดึงมาตินเข้ามากอดแขนใหญ่ๆดำๆโอบไว้แน่นแบบบ่ยานไผมาแย่งสายตาทั้งสองมองออกไปกลางทงหน้าแต่ใจมองกันอยู่ใกล้ๆนี่ละมาตินเงียบไปจักหน่อยก่อนสิเอ่ยเบาๆพี่ชัยถ้าวันหนึ่งผมต้องย้ายกลับกรุงเทพพี่จะว่ายังไงคำถามที่บ่เคยถามแต่มันอยู่ในใจมาตลอดวิชัยนิ่งไปครูหนึ่งลมหายใจหนักขึ้นนิดๆแต่บ่ปล่อยกอดอ้ายกะสิทาจนกว่าสิเห็นมาตินกลับมาหรือบ่อ้ายกะสิไปนำคำตอบบ่ได้หวานแต่มันจริงจนคนฟังน้ำตาคลอมาตินเงยหน้ามองไปอยู่กับผมที่กรุงเทพจริงไหมวิชัยถ้าใจมันอยู่ใสโตอ้ายก็อยู่มองนั้นละแล้วถ้ามาตินบ่ได้อยู่กับอ้ายจะบ่คิดฮอดข้าวโพดฟักใหญ่ๆแน่บ่น้อจะไปไกลได้อยู่ติน้อเห็นมันมักกินหลาย ลมเย็นพัดมาอีกระรอกเที่ยนี้มันพัดเอาความเงียบที่อบอุ่นมานำงั้นก็ไม่ต้องไปไหนแล้วล่ะอยู่บ้านทุ่งนี่ล่ะดีจะตายผมชอบธรรมชาติชอบพี่ชัยที่เป็นตัวของพี่ชัยอ่ะดีแล้วกับจะได้กินข้าวโพดอร่อยดี คืนนี้อยากกินข้าวโพดจี่ไฟที่พี่ชัยเคยทำให้กินเมื่อก่อนผมชอบกินเพราะมันหอมดีเดี๋ยวค่อยกินข้าวโพดของอายคืนนี้เนาะ อายก็ว่าจังสันละอยู่นี่มีหน้ามีควายมีมาตินอายก็พ่อใจแล้วบ่ขอหยังหลายดอกแล้วมีผมคนเดียวพอจริงเหรอวิชัยหัวเราะก่อนสิเอาหน้าผากชนเบาๆพ่อแล้วพ่อจนบ่ฮู้สิเอาไผมาเพิ่มเฮ็ดหยังแค่คนเดียวคนนี้เท่านั้นเสียงจิงหรีดเริ่มดังขึ้นแสงแดดสีทองค่อยๆเลื่อนหายกลายเป็นแสงส้มอ่อนแต่มือของทั้งสองยังจับกันแน่น
บ่มีคำสัญญายิ่งใหญ่บ่มีคำว่าตลอดไป มีแต่การอยู่ข้างกันสู้มือกับฮักกันในแบบของเขา มาร์ตินยิ้มบางๆก่อนสิพึมพำไอ้ชัยแม่นหยังถ้าวันหน้า ผมยังอยากเจอพี่แบบนี้อีก พี่จะอยู่ให้ผมกินตลอดไปไหม วิชัยบีบมือแน่นขึ้นอยู่อ้ายสิอยู่จนกว่ามาร์ตินสิเบื่อกินอ้ายพุ่นละไม่อย่าพูดอย่างนั้น ผมจะไม่มีวันเบื่อเลย จะรักไอ้พี่สากกระเบือคนเดียวตลอดไป ผมสัญญาท้องฟ้ามืดลงซาแต่ในใจของทั้งสองคนมันยังสว่างอยู่คือเก่า จากมือแรกที่พ่อกันกลางทุ่งข้าวโพดจนมาหอดมือนี้ความบังเอิญกลายเป็นความตั้งใจ ความคิดหอดกลายเป็นความหัก และความหักก็ยังคงดำเนินต่อไปบ่มีตอนจบ มีแต่ตอนต่อไปของชีวิตสองคนนี้ที่บ่สิ้นสุด มักหลายไอ้สากกระเบือใหญ่ของข่อย ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม FC ทุกท่าน สามารถสนับสนุนช่องเพื่อขับเคลื่อนทำเรื่องต่อไป และเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Don Story LGBT เพื่อสร้างผลงานที่ดีออกมาให้ได้รับชมอีก ช่องทางการช่วยเหลืออยู่ใต้คลิปที่คอมเมนต์นะครับ ขอบคุณครับ กับลมพัดมาเบาๆชีวิตฉัน